พบกันอีกแล้วนะคะกับเรื่องราวสนุกวันนี้จะเสนอเรื่องอะไรนั้นไปฟังกันเลยค่ะเสียงกระจกนิรภัยแตกกระจายดังสนั่นกลบเสียงเพลงป๊อปภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งตามมาด้วยเสียงกรีดร้องของผู้คนที่กำลังเดินจับจ่ายใช้สอยภายในห้างหมอบลงใครขยับกูยิงชายชุดดำ3 คนสวมไอ้โม่งปิดหน้าปิดตาในมือถือปืนสั้นกวาดปลายกระบอกไปทั่วบริเวณร้านทองเจ๊กิมเฮงที่ตั้งอยู่กลางห้องโถงชั้นหนึ่งสำเนียงหญิงสาวร่างเพรียวเกรงกล้ามเนื้อขาเตรียมพร้อมเธอย่อตัวลงตามหลังกระถางต้นไม้ปลอมเธอแค่มารอรับป้าที่เป็นยามอยู่ที่ตึกแห่งนี้ไม่คิดว่าจะมาเจอแจ็คพอตแบบนี้ห่างออกไปไม่ถึง3 เมตรเพชรชายหนุ่มผิวขาวในชุดลำลองยืนตัวแข็งทื่อมือกำถุงกำมะหยี่ไว้แน่นในถุงนั้นมีทองคำหนัก5 บาทที่เพิ่งซื้อมาเพื่อจะให้แม่ของเขาขาของเขาสั่นจนเห็นได้ชัดเฮ้ยไอ้หน้าจืดนั่นน่ะส่งทองมาเดี๋ยวนี้นะโจรคนหนึ่งพุ่งเข้าไปกระชากคอเสื้อเพชรสะดุ้งสุดตัวร้องเสียงหลงขึ้นมาทันทีอย่าทำผมให้หมดเลยเขาโยนถุงทองใส่หน้าโจรด้วยความลนลานแต่จังหวะนั้นเสียงไซเรนรถตำรวจก็ดังแว่วเข้ามาใกล้เชี่ยใครแจ้งตำรวจวะหาตัวประกันเร็วเข้าหัวหน้าโจรตะโกนลั่นโจรที่ล็อกคอเพชรอยู่ลากเพชรเข้ามาใช้เป็นโล่มนุษย์ไอ้นี่แต่งตัวดีลูกคนรวยชัวเอาไปเรียกค่าไถ่ดีไหมวะเฮ้ยปล่อยเขานะสำเนียงตัดสินใจพุ่งตัวออกมาจากที่ซ่อนไม่ใช่เพราะอยากเป็นฮีโร่แต่เพราะป้าของเธอกำลังวิ่งทะเลอะทะล่าเข้ามาทางนั้นพอดีถ้าเธอไม่เบี่ยงเบนความสนใจป้าก็อาจจะโดนยิงแน่โจรอีกคนหันขวับเล็งปืนไปที่สำเนียงแกอยากตายหรือไงวะจับมันไปด้วยเอามันไป2 คนเลยตำรวจจะได้ไม่กล้ายิงเราสำเนียงถูกกระชากแขนอย่างแรงจนเซไปหาเพชรทั้งคู่ถูกลากถูลู่ถูกังผ่านประตูหลังห้างยัดใส่รถตู้ทึบที่จอดรออยู่รถตู้แล่นออกไปสู่ถนนใหญ่สำเนียงไม่ร้องโวยวายเธอนั่งนิ่งปรับลมหายใจให้เบาที่สุดรถเลี้ยวซ้ายขับตรงไปประมาณ20 นาทีพื้นถนนเริ่มขรุขระกลิ่นแอร์ในรถจางลงถูกแทนที่ด้วยกลิ่นโคลนและน้ำเน่าที่ชานเมือง1 ชั่วโมงต่อมารถตู้ก็จอดสนิทประตูถูกกระชากเปิดออกเผยให้เห็นบ้านไม้ใต้ถุนสูงสภาพรกร้างตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวกลางสวนผลไม้เก่าที่ถูกทิ้งร้างหญ้าคาขึ้นสูงท่วมหัวบรรยากาศเงียบสงัดจนหน้าขนลุกโจรลากทั้งคู่ลงจากรถแล้วผลักเข้าไปในห้องเก็บของชั้นล่างกลิ่นอับชื้นและกลิ่นฝุ่นตีเข้าจมูกทันทีเพชรที่เพิ่งได้สติมองไปรอบๆแล้วก็เริ่มสติแตกอีกรอบแล้วเดี๋ยวข้าจะโทรไปหาพ่อไอ้ลูกบ้านคนรวยนี่โจร2 คนจับเพชรและสำเนียงมัดมือไพ่หลังติดกับเสาบ้านกลางห้องโดยเชือกป่านเส้นหนาและมัดข้อเท้าอย่างแน่นหนาก่อนจะเดินออกไปปิดประตูล็อกกุญแจทิ้งคนเฝ้าไว้หน้าห้อง1 คนเราตายแน่พวกมันต้องฆ่าเราหมกป่าแน่ๆคุณชื่ออะไรชื่อสำเนียงแล้วคุณล่ะผมชื่อเพชรแสดงว่าบ้านรวยสินะก็แน่นะสิบ้านผมรวยมากสำเนียงพุ่งตัวเข้าไปปิดปากเพชรทันทีเพราะเขาพูดเสียงดังอยากตายหรือไงแหกปากเรียกแขกทำไมฮะเธอก้มลงแก้มัดให้เพชรอย่างรวดเร็วแต่กำชับเสียงเข้มว่าฟังนะไอ้คุณหนูเอามือไพ่หลังไว้เหมือนเดิมห้ามขยับจนกว่าฉันจะสั่งเข้าใจไหมแล้วเธอจะไปไหนอ๋อก็ไปหาอาวุธสิสำเนียงชี้ไปที่ร่องกระดานผุด้านหลังห้องที่มองเห็นป่ารกทึบด้านนอกเธอเห็นสิ่งที่ต้องการตั้งแต่ตอนโดนลากเข้ามาแล้วมันก็คือดงหมามุ้ยหญิงสาวค่อยๆงัดแผ่นกระดานไม้ที่ผุพังออกจนเกิดช่องว่างพอให้ตัวลอดผ่านลงไปเธ
ธอเลื้อยตัวออกไปอย่างเงียบกริบทิ้งเพชรให้นั่งตัวสั่นอยู่ลำพังสำเนียงย่องเท้าเปล่าไปที่กอเถาวัลย์ที่มีฝักขนสีน้ำตาลปกคลุมหนาแน่นเธอรู้ดีว่าขนพิษพวกนี้ร้ายกาจแค่ไหนถ้าโดนเข้าไปรับรองว่าคันขยเยอจนหนังถลอกแน่เธอใช้ใบตองแห้งห่อมืออย่างระมัดระวังเด็ดฝักมา2-3 พวงแล้วค่อยๆขูดเอาขนพิษใส่ลงไปในกระบอกไม้ไผ่เก่าๆที่ตกอยู่แถวนั้นได้ผงนรกมาเกือบครึ่งกระบอกเธอกลับเข้ามาในห้องเห็นเพชรกำลังนั่งหลับตาพึมพำสวดมนต์ผิดๆถูกๆนี่คุณลืมตาได้แล้วฉันได้ผงวิเศษมาแล้วเห็นไหมเดี๋ยวฉันจะปีนขึ้นไปบนขื่อคานนั่นคุณมีหน้าที่เดียวคือร้องโวยวายให้ดังที่สุดเรียกพวกมันเข้ามาหาเธอจะบ้าเหรอจะทำดีๆหรือรอให้พวกมันเข้ามาจับคุณฮะเพชรกลืนน้ำลายเอื้อกใหญ่ยอมพยักหน้าสำเนียงปีนขึ้นไปซ่อนตัวบนขื่อไม้อย่างคล่องแคล่วอาศัยความมืดพลางตัวรอจังหวะเอ้าร้องสิสำเนียงกระซิบด้านบนเพชรสูดหายใจเข้าปอดแล้วก็แหกปากสูดเสียงช่วยด้วยงูมีงูช่วยด้วยงูตัวใหญ่มากเลยช่วยด้วยเสียงฝีเท้าหนักๆวิ่งตึงตังเข้ามาประตูถูกถีบโครมครามงูหาอะไรของมึงวะโจร2 คนวิ่งเข้ามาพร้อมปืนอีกคนถือไฟฉายส่องกราดไปหางูไหนงูนั่นไงมันเลื้อยไปทางนั้นเพชรชี้มั่วๆไปที่มุมห้องจังหวะที่โจรทั้งสองชะโงกหน้ามองสำเนียงก็คว่ำกระบอกไม้ไผ่ลงตรงพัดลมเพดานเก่าๆที่ถึงแม้ใบพัดจะหักแต่มันก็ตั้งตรงถูกตำแหน่งลมพัดผ่านมาพอดีผงขนหมามุ้ยฟุ้งกระจายกราวลงมาใส่หัวและซอกคอและเสื้อผ้าของโจรอย่างเต็มวินาทีแรกยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นผ่านไป3 วินาทีโจรคนแรกเริ่มเกาที่ต้นคอเฮ้ยอะไรวะทำไมมันคันอย่างนี้วะโอ๊ยแสบนี่มันอะไรวะโจรทั้งสองทิ้งปืนลงตะเกียกตะกายเกาตามตัวอย่างบ้าคลั่งเล็บขูดผิวหนังจนแดงเถือกยิ่งเกาก็ยิ่งคันยิ่งดิ้นก็ยิ่งเข้าเนื้อจังหวะนั้นสำเนียงก็กระโดดจากขื่อลงมาตุ๊บเธอคว้าไม้หน้า3ที่วางพิงผนังไว้ฟาดเข้าที่ข้อพับโจรคนแรกจนสุดทวบเธอหมุนตัวเตะเสยคางโจรคนที่2ที่กำลังเกาตามตัวจนหน้าหงายสลบเหมือดไปเพชรมองภาพตรงหน้าจนตาค้างหญิงสาวตัวเล็กๆคนนี้จัดการชายชะกัน2 คนที่มีปืนด้วยผงประหลาดกับหน้าไม้3 เหลี่ยมนี่มัวยืนทำบื้ออะไรวิ่งสิสำเนียงตะโกนดึงสติเพชรกลับมาเธอคว้าข้อมือคุณหนูไฮโซลากเขาวิ่งฝ่าดงหญ้าคาออกมาทางด้านหลังบ้านสวนทางกับเสียงไซเรนรถตำรวจที่ดังเข้ามาเรื่อยๆเมื่อตำรวจหน่วยคอมโมโดบุกเข้าไปในบ้านพวกเขาก็พบโจร2 คนนอนดิ้นพลาดร้องโหยหวนเหมือนถูกน้ำร้อนลวกเนื้อตัวแดงก่ำเต็มไปด้วยรอยเล็บส่วนที่ชายป่าด้านหลังพบชายหนุ่มในชุดสูทราคาแพงนั่งหอบตัวโยนข้างๆกันคือหญิงสาวผมเผ้ายุ่งเหยิงที่กำลังนั่งแกะหนามกระสุนออกจากกางเกงอย่างใจเย็นคุณหญิงแม่ของเพชรร้องไห้โฮแต่สายตาจับจ้องไปที่สำเนียงที่กำลังยืนคุยกับสารวัตรเธอชี้ไม้ชี้มือประกอบคำให้การดูเป็นธรรมชาติราวกับคุยเรื่องดินฟ้าอากาศแม่ครับผู้หญิงคนนั้นถ้าไม่ได้เขากับหมามุ้ยผมคงไม่ได้กลับมาหาแม่แล้วครับคุณหญิงแม่มองตามสายตาลูกชายเห็นแววตาเด็ดเดี่ยวและท่าทางทรหดของสำเนียงรอยยิ้มบางๆก็ผุดขึ้นบนใบหน้าของผู้ที่ผ่านโลกมามากคนนี้สินะเก่งมากตัดภาพมาที่คฤหาสน์หรูสไตล์ยุโรปของตระกูลวิริยกิจตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางย่านสุขุมวิทแต่ความเงียบสงบของเช้าวันใหม่ถูกทำลายลงด้วยเสียงโวยวายของลูกชายเจ้าของบ้านไม่แม่จะบ้าเหรอจะให้ยายนั่นมาคุมผมเนี่ยนะเขาช่วยชีวิตผมไว้ก็จริงแม่ก็ให้เงินเข้าไปสิเพื่อตอบแทนคุณหญิงแม่วางแก้วกาแฟลงช้าๆสายตานิ่งสงบแต่ทรงพลังเขาชื่อสำเนียง
แล้วเขาก็ช่วยชีวิตแกไว้ สัญญาเซ็นไปแล้ว จ่ายล่วงหน้าไปแล้ว วันนี้เขาจะมาเริ่มงานวันแรก แต่แม่ครับ ผมโตแล้ว ผมดูแลตัวเองได้ ดูแลตัวเองด้วยการร้องไห้ขี้มูกโป่งให้โจรสงสารงั้นเหรอฮะคำพูดของแม่แทงใจดำจนเพชรเถียงไม่ออกทันใดนั้นพ่อบ้านก็เดินเข้ามาโค้งคำนับคุณหญิงครับคุณสำเนียงมาถึงแล้วครับประตูไม้สักบานใหญ่เปิดออกเพชรเตรียมคำด่าเอาไว้พร้อมกะว่าจะวิจารณ์รสนิยมการแต่งตัวของสาวบ้านนาให้ยับเยินสำเนียงเดินเข้ามาด้วยท่าทางธรรมัดทะแมงหลังตรงอกผายไหล่พึงในชุดเครื่องแบบพนักงานรักษาความปลอดภัยหรือรปภ.เสื้อรัดรูปกระดุมแทบปริกางเกงสแล็กขายาวทรงกระบอกและรองเท้าคอมแบทเงาวับที่เอวคาดเข็มขัดสนามห้อยกุญแจมือและวิทยุสื่อสารรุ่นพระเจ้าเหาเพชรอาปากค้างนี่เธอแต่งตัวบ้าอะไรมาฮะเชยชะมัดสำเนียงจัดปกคอเสื้ออย่างภาคภูมิใจชุดทำงานไงคะป้าฉันบอกว่าทำงานตระกูลนี้ต้องใส่ยูนิฟอร์มให้เกียรติสถานที่ฉันก็เลยขอยืมชุดป้ามาใส่ก่อนแก่ทรงนิดหน่อยก็พอดีเป๊ะพอดีกับผีอะไรนี่มันชุดยามฉันจะไปเที่ยวผับคืนนี้เธอจะใส่ชุดนี้ไปกับฉันเนี่ยนะทำไมคะกันกระสุนไม่ได้แต่กันอุจจาระได้นะแล้วก็เลิกบ่นได้แล้วนะคะคุณหนูวันนี้จะไปไหนว่ามาค่ะเพชรสยะยิ้มที่มุมปากแผนชั่วร้ายผุดขึ้นในหัวทันทีได้คืนนี้ฉันจะพาเธอไปเปิดหูเปิดตาเตรียมอับอายขายขี้หน้าได้เลยแม่บอดี้การ์ดตัดภาพมาที่คลับหรูย่านทองหล่อเสียงเพลงดังกระหึ่มแสงไฟเลเซอร์สาดส่องรถสปอร์ตราคาแพงที่จอดเรียงรายหน้าผับแหล่งรวมตัวของลูกหลานไฮโซเพชรเดินลงจากรถอย่างมั่นใจวันนี้เขาตั้งใจจะพาสำเนียงมาฉีกหน้ากลางวงเพื่อนกาดหน้าผับโค้งคำนับให้เพชรอย่างนอบน้อมแต่พอเห็นสำเนียงเดินตามมาในชุดรปภ.เต็มยศกาดก็ยกมือขึ้นกันทันทีเดี๋ยวคุณเพชรรปภ.ห้ามเข้านะครับให้รอโซนด้านพนักงานด้านหลังเพชรหันมายักคิ้วให้สำเนียงว้าแย่จังกฎก็คือกฎนะเธอรออยู่ตรงนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวฉันเข้าไปสนุกก่อนเขาทิ้งสำเนียงไว้หน้าประตูแล้วเดินผิวปากเข้าไปอย่างผู้ชนะสำเนียงมองตามหลังเจ้านายตัวแสบแล้วหันมามองบอดี้การ์ดร่างยักษ์เธอไม่โวยวายไม่ขอร้องแต่เดินเลี่ยงไปทางกรอกด้านหลังตึกที่เต็มไปด้วยลังกระดาษและถังขยะกลิ่นควันบุหรี่และกลิ่นเศษอาหารลอยมาเตะจมูกเธอเห็นพนักงานล้างจานกำลังนั่งสูบบุหรี่อยู่หลังร้านสำเนียงเดินเข้าไปหายิ้มกว้างจนตาหยีแล้วทักทายเป็นภาษาอีสานคล่องปลออ้ายขอทางเขาแน่คอยเป็นบอดี้การ์ดเจ้านายเพิ่นแต่ว่าสุดข่อยมันบ่ผ่านพนักงานเงยหน้าขึ้นมองเห็นชุดรปภ.แล้วก็หลุดขำเฮ้อป่าโทมาแนวใดล่ะเอาเข้าทางประตูทรงน้ำแข็งนี่ก็ได้อย่าให้ผู้จัดการเห็นเด้อสำเนียงยกมือไหว้ขอบคุณแล้วก็เดินผ่านครัวทะลุเข้าไปสู่โซน VIP ของผับอย่างง่ายดายภายในโซน VIP ชั้น2เพชรกำลังชนแก้วแชมเปญกับกลุ่มเพื่อนไฮโซพลางเล่าวีรกรรมที่แต่งเติมเองเรื่องสู้กับโจรอย่างออกรถเฮ้อไอ้พวกโจรมันมีปืนเว้ยแต่ข้ามีสติไงเล่าข้าก็เลยอาศัยจังหวะเฮ้ยเพชรชะงักตาค้างแก้วแชมเปญแทบร่วงจากมือเมื่อสายตาปะทะเข้ากับร่างคุ้นตาที่นั่งไขว่ห้างอยู่บนโซฟากำมะหยี่สีแดงสดโต๊ะข้างๆนี่เองสำเนียงนั่งเด่นเป็นสง่าในชุดรปภ.มือขวาถือข้าวเหนียวปั้นก้อนโตมือซ้ายถือไม้หมูปิ้งที่ส่งกลิ่นหอมยั่วยวนเธอกัดหมูปิ้งคำโตเคี้ยวตุ้ยๆอย่างอร่อยไม่สนสายตาใครทั้งสิ้นนี่เธอเข้ามาได้ยังไงเพชรปรีเข้าไปถามเสียงสั่นแล้วเดินเข้าไปหาสำเนียงฉันก็เดินมานะสิถามได้เอาไหม
นี่ฉันซื้อมาจากปากซอยเจ้าเนี้ยอร่อยมากเลยนะน้ำจิ้มแจ่วนี่รสจัดจ้านมากเลยจะบ้าเหรอของต่ำๆแบบเนี้ยเอามากินในที่นี้ได้ยังไงอายเขาแต่ก่อนที่เพชรจะโวยวายสาวสวยดาวคณะนิเทศศาสตร์ที่เป็นดาวเด่นของงานกลับเดินเข้ามาหาสำเนียงด้วยแววตาเป็นประกายขอโทษนะคะชุดนี้แบรนด์อะไรเหรอคะเท่มากเลยเป็นลุคที่ดูเรียวสุดๆคอลเลกชันใหม่ของแบรนด์หรือเปล่าคะสำเนียงกลืนข้าวเหนียวลงคอมองหน้าสาวสวยแล้วก็ตอบซื่อๆอ๋อชุดป้าจ้ะตานกแก้วคู่นกแก้วคู่ชื่อแบรนด์เก๋จังเลยนะคะสาวๆในโต๊ะเริ่มรุมล้อมสำเนียงถ่ายรูปลงสตอรี่พร้อมแคปชั่นกลายเป็นว่าสำเนียงในชุดยามและข้าวเหนียวหมูปิ้งกลายเป็นจุดสนใจที่สุดในผับทิ้งเพชรให้ยืนเป็นตัวประกอบฉากอยู่ด้านหลังคุณหนูคะอย่ายืนบังแอร์ค่ะหลบไปหน่อยข้าวเหนียวมันจะบูดสำเนียงเรียกเพชรที่ยืนหน้าบอกบุญไม่รับเพชรกำมือแน่นด้วยความโกรธทั้งอับอายและโมโหเขาอยากจะกรีดร้องให้โลกแตกแต่ทำได้แค่กระแทกตัวลงนั่งดื่มเหล้าเพียวๆย้อมใจฝากไว้ก่อนเถอะยายบ้านนอกสำเนียงไม่สนใจเธอจิ้มข้าวเหนียวปั้นเข้าปากเคี้ยวตุ้ยสายตายังคงสอดสายมองไปรอบๆผับอย่างระมัดระวังภัยงานคือปกป้องไอ้คุณหนูขี้เก๊กนี่ส่วนเรื่องกวนประสาทถือว่าเป็นของแถมช่วงเวลาตี 1ที่ระเบียงห้องนอนชั้น2มีเงาตะคุ่มกำลังโรยตัวลงมาด้วยผ้าปูที่มัดต่อๆกันเพชรเท้าแตะพื้นหญ้าดังตุบเขายิ้มกริ่มจัดเสื้อเชิ้ตลายดอกให้เข้าที่คืนนี้มีปาร์ตี้หน้ากากลับที่โกดังเก่าริมแม่น้ำเจ้าพระยางานนี้ห้ามผู้ติดตามห้ามคนนอกและที่สำคัญห้ามยายบอดี้การ์ดบ้านนอกรู้เด็ดขาดลาก่อนนะจ๊ะยายแม่สาวภูทรนอนเฝ้าห้องว่างไปเถอะเพชรหัวเราะเบาๆก่อนจะกระโดดขึ้นรถสปอร์ตที่จอดซุ่มไว้แล้วก็ขับออกไปอย่างเงียบเชียบหลังจากนั้นไม่นานสำเนียงก็เดินออกมาพร้อมผ้าเช็ดหน้าเปียกหมาดๆเธอเดินไปที่เตียงเห็นก้อนผ้าขนหนูเหมือนคนนอนคลุมโปงเธอไม่พูดพร่ำทำเพลงเดินเข้าไปกระชากผ้าห่มออกว่างเปล่ามีแต่หมอนข้างที่จัดฉากไว้เล่นอย่างนี้ใช่ไหมไอ้คุณหนูสำเนียงใสแยะยิ้มไม่มีความตื่นตระหนกเธอเดินไปที่ระเบียงมองลงไปที่รอยยับย่นของสนามหญ้าและล้อรถสปอร์ตเธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดแอปติดตาม GPS คิดว่าจะหนีฉันพ้นเหรอ ฉันแอบติด GPS ไว้ตั้งแต่วันแรกแล้ว บนหน้าจอระบุว่าท่าเรือคลองเตยที่โกดังเก่าถูกดัดแปลงเป็นคลับใต้ดินสุดหรูการ์ดร่างยักษ์4 คนยืนคุมหน้าประตูตรวจเช็ครายชื่อแขกอย่างละเอียดใครไม่มีหน้ากากและรหัสลับห้ามเข้าสำเนียงในชุดเสื้อยืดกางเกงยีนยืนซุ่มอยู่ด้านหลังรางไม้ทำยังไงดีล่ะทีนี้เข้าทางปกติไม่ได้แน่ๆทันใดนั้นรถบรรทุก6 ล้อคันใหญ่ที่เพ้นลายฉูดฉาดเขียนว่าคณะหมอลำซิ่งร็อกอีสานบันเทิงศิลป์ก็เลี้ยวเข้ามาจอดเทียบท่าทีมงานเริ่มขนเครื่องดนตรีอย่างเร่งรีบเร็วๆหน่อยเว้ยคุณหนูเจ้าของงานเขาจ้างมาเซอร์ไพรส์แขกทีมงานวัดไฮโซเว้ยเร็วๆหน่อยเดี๋ยวข้าโดนด่าเอาหัวหน้าวงตะโกนสั่งลูกน้องสำเนียงเห็นโอกาสทองเธออาศัยจังหวะชุลมุนเดินเนียนเข้าไปผสมโรงช่วยยกกล่องลำโพงเฮ้ยน้องคนนั้นน่ะแดนเซอร์ใหม่ใช่ไหมทำไมยังไม่แต่งตัวอีกเจ๊คนคุมตะโกนเรียกสำเนียงที่กำลังแบกของหญิงสาวชะงักหันไปมองเจ๊แล้วยิ้มกว้างจ้ะแม่ฉันกำลังไปแต่งเดี๋ยวนี้ล่ะจ้าและภายในงานแสงไฟสลัวดนตรีหนักหน่วงเพชรในหน้ากากขนนกสีขาวกำลังชนแก้วกับสาวๆในชุดราตรีวิบวับเขารู้สึกเป็นอิสระสุดขีดไม่มีสายตาจับผิดของแม่ไม่มีหน้าเฉยๆของนางสำเนียงจู่ๆไฟในงานก็ดับพรึบสปอตไลท์สาดไปทั่วเวทีกลาง
ขอต้อนรับสู่ช่วงเซอร์ไพรส์ความมันระดับภูธรประทับพระนครครับ เสียงพิณไฟฟ้ากรีดแหลมแสบแก้วหูดังขึ้นขัดจังหวะเพลงฝรั่งตามด้วยจังหวะกลองชุดที่รัวกระหน่ำแบบสามชาผ้าม่านถูกเปิดออกเผยให้เห็นหางเครื่องสาวสวยนับ10 คนในชุดขนสะท้อนแสงวิบวับเต้นยับด้วยท่วงท่าที่แข็งแรงดุดันเพชรหัวเราะชอบใจ เจ๋งว่ะคิดได้ไงเอาหมอลำมาเล่นในงานปาร์ตี้เขาขยับเข้าไปเกาะขอบเวทีโยกหัวตามจังหวะสายตาไปสะดุดเข้ากับหางเครื่องตัวท็อปตรงกลางวงพอดีเธอใส่หน้ากากแฟนตาซีครึ่งหน้าแต่ท่าเต้นของเธอมันรุนแรงผิดมนุษย์ในขณะที่คนอื่นเต้นสวยงามหางเครื่องคนนี้กระโดดฉีกขาฉีกแข้งเด้งหน้าเด้งหลังด้วยความเร็วสูงแถมยังมีการตีลังกามือเดียวโชว์กลางเวทีอีกด้วยว้าวสุดยอดเพชรปรบมือรัวๆบนเวทีนั้นสำเนียงภายใต้หน้ากากมองลงมาเห็นเป้าหมายพอดีสายตาเหี่ยวของเธอไม่ได้ดูแค่เพชรแต่เธอกวาดมองรอบตัวเขาด้วยแล้วเธอก็เห็นชายชุดดำ2 คนยืนประกบหลังเพชรอยู่ไม่ห่างอย่างไม่น่าไว้วางใจมือข้างหนึ่งล้วงกระเป๋าแจ็คเก็ตตลอดเวลาหนึ่งในนั้นขยับตัวเข้าประชิดเพชรชักมีดพับออกมาเตรียมจะจิ้มเข้าที่สีข้างเขาสำเนียงไม่รอช้าจังหวะเพลงเร่งสปีดเธอตัดสินใจกระโดดพรวดลงไปไม่ใช่กระโดดเต้นแต่กระโดดถีบตัวจากเวทีสูง2 เมตรลอยละลิ้วข้ามหัวฝูงชนลงมาแลนดิ้งท่าฉีกขาตรงหน้าเพชรพอดิบพอดีตุบเฮ้ยเต้นแรงไปไหมแม่คุณสำเนียงไม่ตอบเธอลุกพรึบหมุนตัวกวาดแข้งฟาดเข้าไปที่ข้อซ้ายมือของชายชุดดำที่กำลังถือมีดเสียงดังเพี้ยมีดกระเด็นตกลงพื้นชายชุดดำอีกคนพุ่งเข้ามาสำเนียงโยกตัวหลบแบบดิจิตอลแล้วใช้ท่าเด้งสะโพกพิฆาตกระแทกเข้าที่ชายโครงของชายคนนั้นกระเด็นไปชนข้างฝาค็อกเทลจนล้มระเนระนาดเพลงยังคงบรรเลงต่ออย่างเมามันแขกในงานนึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงต่างพากันส่งเสียงชีวู้ว้าวสุดยอดสมจริงมากเพชรยืนงงอยู่คนเดียวมองหาหางเครื่องปริศนาที่กำลังวาดลวดลายด้วยท่ามวยไทยผสมหมอลำซิ่งจัดการชายชะกัน2 คนจนหมอบราบคาบสำเนียงหันมาคว้าคอเสื้อเพชรกระชากหน้ากากตัวเองออกเผยให้เห็นใบหน้าที่ชุ่มเหงื่อและแววตาที่ดุยิ่งกว่าเสือสนุกพอหรือยังคุณหนูสำเนียงฉันเองกลับบ้านได้แล้วเดี๋ยวแล้วพวกนี้ล่ะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกาดร้านมันเคลียร์เองเราต้องไปก่อนที่พวกมันจะแห่มาเพิ่มสำเนียงลากเพชรวิ่งฝ่าฝูงชนที่กำลังเต้นอย่างบ้าคลั่งออกไปทั้งด้านหลังร้านโดยมีเสียงพิณหมอลำบรรเลงส่งท้ายหลังอย่างเร้าใจระหว่างทางกลับบ้านเพชรนั่งขับรถเงียบๆเหลือบมองสำเนียงที่นั่งแคะขนตาปลอมออกอยู่ข้างๆในชุดหางเครื่องสีชมพูสะท้อนแสงที่ขัดกับบุคลิกสุดๆนี่เธอเต้นเก่งนะฮะก็ฉันเคยเป็นหัวหน้ากลองยาวโรงเรียนนี่แล้วไอ้พวกเมื่อกี้ศัตรูพ่อคุณทั้งนั้นคราวหน้าถ้าอยากตายก็ไม่ต้องหนีออกมาให้ลำบากฉันจะได้จุดธูปเชิญวิญญาณเอาง่ายกว่าเพชรกลืนน้ำลายเอื้อกใหญ่เขานึกภาพตอนสำเนียงกระโดดลงมาปกป้องเขามันเท่ชะมัดแม้จะอยู่ในชุดขนนกฟูฟ่องก็ตามขอบใจนะที่ช่วยฉันอะไรนะไม่ได้ยินหูอื้อเสียงลำโพงมันดังอ่ะเฮ้ยช่างเถอะเพชรหน้าแดงเรื่องเครื่องยนต์กลบเกลื่อนความเขินสำเนียงอมยิ้มมองออกไปนอกหน้าต่างภารกิจวันนี้จบลงด้วยจังหวะสามชาและความปลอดภัยของคุณหนูตัวแสบเช้าวันอาทิตย์รถสปอร์ตสีแดงแล่นเข้ามาที่คฤหาสน์พร้อมร่างระหงของราริสาไฮโซสาวแฟนเก่าของเพชรที่เดินลงมาพร้อมกับสุนัขพิทบูตัวเบิ่มหน้าตาดุร้ายเพชรคะริสามาแล้วคิดถึงจังเลยเธอเดินกรีดกายเข้ามาในห้องรับแขกโดยมีเจ้าบรูตัสพิทบูจอมโหดเห่าขู่ทุกคนที่ขวางหน้าแม่บ้านต่างพากันวิ่งหนีแต่กระเจิง
เพชรที่กำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ต้องสะดุ้งโยงคุณมาทำไมเราเลิกกันไปแล้วนะแหมลิสาก็ได้ข่าวว่าคุณมีบริการคนใหม่ลิสาก็เลยอยากมาดูหน้าหน่อยว่าจะสู้บริการเก่าของคุณได้ไหมหรือจะเป็นแค่คนรับใช้บ้านนอกสายตาเหยียดหยามมองไปที่สำเนียงที่ยืนกอดอกพิงเสาอยู่สำเนียงมองตอบด้วยสายตานิ่งสนิทแล้วคุณล่ะคะเลี้ยงหมายังไงคุมอยู่หรือเปล่าปล่อยให้เห่าพร่ำเพรื่อรบกวนชาวบ้านแบบนี้ไม่ดีนะคะนี่แกกล้าดียังไงฮะบรูตัสสั่งสอนมันเจ้าบรูตัสแยกเขี้ยวกระโจนเข้าใส่สำเนียงทันทีเพชรร้องเสียงหลงเฮ้ยหยุดนะแต่แทนที่สำเนียงจะหนีเธอชักอาวุธออกมาจากตัวนั่งลงยองๆจ้องหน้าเจ้าหมาดุเขม็งแล้วส่งเสียงประหลาดในลำคอนิ่งซะเจ้าหนูเจ้าบลูตัสที่กำลังพุ่งมาชะงักกึกกลางอากาศขาหน้าตะกุยพื้นเบรกตัวโกงมันมองตาสำเนียงแล้วก็หูตกหางจุกก้นครางหงิงก่อนจะเดินเข้ามาเอาหัวมุดที่มือสำเนียงให้เกาคางเฉยเลยเฮ้ยเจ้าบลูตัสแกทำอะไรน่ะกัดมันสิลาลิสาเต้นเร่าๆหมามันรู้ภาษากว่าเจ้าของอีกนะสำเนียงพูดพลางลูบหัวมันอย่างเอ็นดูมันไม่ได้ดุหรอกมันแค่เครียดที่เจ้าของมันเสียงดังกลับไปเถอะคุณก่อนที่ฉันจะสั่งให้มันไล่งับเจ้าของแทนน่ะลาลิสาปรี๊ดแตกทันทีหน้าแตกยับเยินรีบลากหมาของเธอขึ้นรถไปทันทีทิ้งให้เพชรมองสำเนียงด้วยสายตาอึ้งอีกครั้งนี่เธอคุยกับหมารู้เรื่องด้วยเหรอเฮ้ยคุยไม่รู้เรื่องหรอกแต่อยู่บ้านนอกอ่ะฉันเลี้ยงควาย3 ตัวหมา5 ตัวแค่จิตวิทยาสัตว์น่ะว่าแต่คุณเถอะหิวหรือยังคะเพชรชะงักเขาท้องร้องอยู่พอดีพ่อบ้านก็ลาป่วยวันนี้ไม่มีใครทำกับข้าวงั้นเดี๋ยวฉันทำให้กินไข่เจียวไหมไม่เอาอ่ะฉันไม่กินของพื้นแบบนั้นฉันจะเข้าครัวเองเพชรพูดโพล่งออกมาแล้วก็รีบปิดปาก คุณเนี่ยนะเข้าครัวเพชรจำใจเดินนำสำเนียงเข้าไปในครัวฝรั่งสุดหรูที่เขาแอบล็อกกุญแจไว้ตลอดเขาหยิบผ้ากันเปื้อนมาสวมท่าทางเงอะงะเปลี่ยนเป็นคล่องแคล่วทันทีเมื่อจับมีดและกระทะฉันชอบทำอาหารโดยเฉพาะอาหารไทยโบราณแต่แม่ไม่ชอบแม่บอกว่ามันเป็นงานของผู้หญิงและคนใช้ผู้บริหารต้องนั่งเซ็นเอกสารเท่านั้นเพชรระบายความในใจขณะโขลกเครื่องแกงกลิ่นหอมของเครื่องแกงและใบกะเพราหอมตลบอบอวนไปหมดสำเนียงมองเพชรที่กำลังผัดกะเพราเนื้อโคขุนด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปผู้ชายขี้เก๊กคนนี้เวลายืนหน้าเตาไฟก็ดูมีเสน่ห์และอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกเสร็จแล้วกะเพราเนื้อสับสูตรคุณชายเพชรลองชิมซะและอย่าบอกใครล่ะโหอร่อยกว่าร้านป้าแจ่มหน้าปากซอยอีกนะรสชาติจัดจ้านถึงเครื่องคุณนี่มันผ้าคีริ้วห่อขี้ผ้าคีริ้วห่อทองชัดๆเพชรหน้าแดงไม่เคยมีใครชมเขาแบบจริงใจขนาดนี้มาก่อนจริงเหรอเธอไม่ได้แกล้งยอฉันนะอย่างสำเนียงโกหกไม่เป็นหรอกอร่อยก็บอกอร่อยถ้าคุณเปิดร้านนะฉันจะไปเป็นลูกจ้างล้างจานให้เลยบรรยากาศในครัวตลบอบอวลไปด้วยความรู้สึกดีๆที่เริ่มก่อตัวขึ้นเพชรยิ้มกว้างที่สุดเขาตักข้าวเพิ่มให้สำเนียงแล้วบอกให้เธอกินเยอะๆจะได้โตไวๆทันใดนั้นเสียงตูมสนั่นก็ดังขึ้นที่หน้าประตูรั้วคฤหาสน์แรงสั่นสะเทือนทำเอาหม้อบนเตาหล่นกระจายไฟฉุกเฉินทำงานทันทีเสียงระเบิดหลบหลังเคาน์เตอร์เร็ววิทยุสื่อสารที่เอวสำเนียงดังซ่าเสียงยามหน้าประตูดังขาดหายฟังได้ความว่ามีผู้บุกรุกอาวุธหนักย้ำมีผู้บุกรุกสำเนียงชะโงกหน้ามองผ่านหน้าต่างครัวเห็นรถตู้สีดำ3 คันพุ่งเข้าชนกำแพงรั้วชายชะกันนับ10 คนพร้อมอาวุธครบมือกระโดดลงมาและคนที่เดินนำหน้าคือไอ้โจรหน้าบากหัวหน้าแก๊งที่โดนสำเนียงเล่นงานไว้ที่บ้านร้าง
มันแหกคุกมา แล้วมันก็ไม่ได้มาปล้น มันจะมาฆ่าล้างโคตรแน่ๆเพชรหน้าซีดเผือดมือไม้สั่นจนทพีร่วงแม่กำลังจะกลับมาถึงบ้านตอนบ่ายโมงชิบหายแล้วคุณหนูฟังฉันนะในครัวนี้มีอะไรใช้เป็นอาวุธได้บ้างขนมาให้หมดเลยเช่นพริกไทยน้ำมันพืชมีดปอกผลไม้เราจะเปลี่ยนครัวเนี่ยให้เป็นนรกของพวกมันเพชรมองไปที่กระทะบนเตาที่น้ำมันกำลังเดือดพล่านความกลัวยังคงมีอยู่เต็มหัวใจแต่เมื่อเห็นแววตามุ่งมั่นของสำเนียงเขาก็พยักหน้าได้ใครจะบุกเข้ามาต้องผ่านศพเชฟกระทะเหล็กคนนี้ไปก่อนทันใดนั้นก็มีเสียงพวกมันดังออกมาพังประตูเข้าไปฆ่ามันให้หมดเสียงตะโกนลั่นมาจากที่หน้าครัวตามด้วยเสียงกระสุนปืนเจาะทะลุบานประตูไม้สักเข้ามาเป็นชุดเศษไม้ปลิวว่อนเฉียดฉิวหูเพชรเขาหมอบสั่นอยู่หลังเคาน์เตอร์พร้อมนะคุณหนูพร้อมมั้งเพชรตอบเสียงสั่นแต่มือเขากำขวดพริกไทยป่นและพริกป่นเสียงโครมประตูถูกถีบพังยับเยินชายชะกัน3 คนพุ่งเข้ามาพร้อมปืนกลมือเอาเลยเพชรหลับตาปีสาดพริกป่นและพริกไทยป่นในมือออกไปสุดแรงเกิดผ่านพัดลมดูดควันตัวใหญ่ที่สำเนียงเปิดเร่งความเร็วไว้สูงสุดลมแรงเป่าผงนรกฟุ้งกระจายเต็มหน้าประตูครัวกลายเป็นหมอกสีแดงฉานเต็มไปหมดพวกมันอ้วกอ้ากขยี้ตาและไอแคกจนทั้ง3ร้องโหยหวนสำลักควันทั้งเผ็ดร้อนแสบหูแสบตาพยายามขยี้จนปืนร่วงจากมือสำเนียงไม่รอช้าพุ่งข้ามเคาน์เตอร์ครัวอย่างกับนักลีลายิมนาสติกสากในมือฟาดเข้าไปที่กรามของโจรคนแรกจนร่วงลงไปกองกับพื้นแล้วหมุนตัวใช้หม้อตบหัวโจรคนที่2เสียงดังเพลงจนมันสลบเหมือดโจรคนที่3พยายามจะหยิบปืนขึ้นมาแต่เพชรก็เริ่มฮึกเหิมคว้ากระทะเทฟลอนที่มีน้ำมันร้อนจัดสาดเข้าใส่พื้นตรงหน้าโจรลื่นน้ำมันหงายตึงหัวฟาดพื้นสลบไปอีกรายyes ฉันทำได้แล้วเพชรกระโดดโลดเต้นชูกระทะในมืออย่างกับถือโล่รางวัลยังไม่จบเว้ยเสียงเหี้ยมเกรียมดังขึ้นที่ประตูหลังครัวไอหน้าบากหัวหน้าโจรเดินเข้ามาพร้อมปืนลูกซองสั้นเล็งมาที่หน้าอกของเพชรมึงทำแสบมากไอ้คุณหนูตายซะเสียงปืนดังปั้งเพชรหลับตาแน่นเตรียมรับความตายแต่ความเจ็บปวดกลับไม่เกิดขึ้นเขาลืมตาขึ้นช้าๆภาพที่เห็นคือร่างบางในชุดยามที่คุ้นเคยยืนเอาตัวบังเขาไว้เลือดสีแดงสดไหลซึมออกมาจากหัวไหล่ของสำเนียงเพชรร้องเสียงหลงสำเนียงกัดฟันกรอดใบหน้าซีดเผือดแต่แววตายังดุดันยิงได้แค่นี้กลับไปยิงหนังสติ๊กเล่นเถอะมึงเธออาศัยจังหวะที่มันกำลังขึ้นลำกล้องนัดต่อไปคว้างมีดปังตอสับหมูในมือออกไปมือหมุนควงสว่านกลางอากาศปักฉึกเข้าที่ด้ามปืนลูกซองของโจรก็เดินหลุดมือไอ้หน้าบากตกใจสุดขีดหันหลังจะวิ่งหนีแต่กลับเจอเข้ากับกองทัพตำรวจคอมมานโดและคุณหญิงแม่ที่เพิ่งมาถึง3 วันต่อมาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งเพชรนั่งปอกแอปเปิลอยู่ข้างเตียงคนไข้ท่าทางคล่องแคล่วผิดวิสัยคุณหนูหมอบอกว่ากระสุนแค่เฉียดเนื้อเย็บ5 เข็มอีก2 วันก็ตัดไหมทำไมทำแบบนั้นล่ะเอาตัวมารับกระสุนทำไมหน้าที่สัญญามันระบุไว้ผู้ว่าจ้างต้องปลอดภัยค่ะแค่สัญญาเหรอเพชรเงยหน้าสบตาเธอแววตาที่เคยขี้เล่นตอนนี้จริงจังจนสำเนียงต้องหลบสายตางานนี้ฉันก็ได้เงินก้อนโตกลับไปไถ่ที่นาคืนแล้วถือว่าวินวินกันทั้งคู่ฉันง่วงแล้วคุณกลับไปเถอะเพชรวางมีดลงถอนหายใจเบาๆแล้วก็เดินออกไปจากห้องโดยไม่รู้เลยว่านั่นคือครั้งสุดท้ายที่เขาจะได้เห็นเธอในกรุงเทพเช้าวันรุ่งขึ้นเตียงคนไข้ว่างเปล่ามีเพียงจดหมายซองขาวและชุดรปภ.ที่ซักพับไว้อย่างดีวางอยู่พร้อมกับข้อความสั้นๆว่าขอบคุณสำหรับโอกาส
ตอนนี้คุณดูแลตัวเองได้แล้ว และทำกับข้าวอร่อยมาก ลาก่อนสำเนียง3 เดือนต่อมาณทุ่งนาสีเขียวขจีจังหวัด101แสงแดดยามเย็นสาดส่องทุ่งนาสีทองสำเนียงในชุดชาวนาเก่าๆสวมงอบเก่าๆยืนคุมคนงานที่กำลังทำนา ใบหน้าเปื้อนเหงื่อและเต็มไปด้วยความสุขนี่คือที่ของเธอชีวิตที่เรียบง่ายไม่ต้องระวังลูกปืนเจ๊สำเนียงมีคนมาสมัครงานแน่คนงานตะโกนเรียกเธอโอ๊ยไม่เอาหรอกคนงานเต็มแล้วบอกให้ไปสมัครที่อื่นเถอะแต่เขาบอกว่าเขาขับรถเก่งนะเจ๊รถไถรถเกี่ยวข้าวทำได้หมดเลยใครเป็นขี้โม้ชะมัดชายหนุ่มผิวขาวออร่าสวมเสื้อลายสก๊อตกางเกงยีนขาดยืนพิงรถไถคูโบต้าคันใหม่เอี่ยมป้ายแดงที่จอดเด่นเป็นสง่าอยู่กลางลานดินหน้าบ้านเขาถอดแว่นออกส่งยิ้มกวนประสาทที่เธอคุ้นเคยสวัสดีครับผมมาสมัครตำแหน่งคนขับรถไถเห็นเขาว่าเจ้าของนาเนี้ยดุมากแต่ก็ใจดีผมก็เลยมาสมัครครับคุณเพชรมาทำบ้าอะไรที่นี่คะก็คนแถวนี้ทิ้งบอดี้การ์ดหนีมาดื้อๆผมก็เลยต้องมาตามทวงสัญญานะสิครับแม่บอกว่าถ้าอยากได้ลูกสะใภ้เก่งๆแม่ไม่เกียงสินสอดแต่ต้องพิสูจน์ว่าลูกชายแม่สู้งานเป็นคุณหนูไฮโซอย่างคุณเนี่ยนะจะมาตากแดดทำงานทำนาทำสวนอย่าดูถูกกันสิครับผมจบคอร์สเกษตรอินทรีย์เพื่อชีวิตมานะครับแถมยังทำข้าวผัดกะเพราเลี้ยงคนงานได้ด้วยเพชรกระโดดขึ้นรถไถสตาร์ทเครื่องเสียงดังกระหึ่มแล้วก็ออกรถพุ่งลงคลองชลประทานข้างทางเสียงดังตุ้มน้ำกระจายว้ายไอ้คุณเพชรสำเนียงร้องลั่นวิ่งทลาเข้าไปดูเพชรโผล่หน้าขึ้นมาจากน้ำโคลนเต็มหัวยิ้มแย่ๆ สงสัยต้องให้เจ้านายสอนตัวต่อตัวแล้วละมั้งสำเนียงสายหน้าอย่างระอาแต่ก็ยื่นมือลงไปดึงเขาขึ้นมาทั้งคู่สบตากันท่ามกลางเสียงหัวเราะของคนงานและแสงอาทิตย์อัสดงที่สวยงามที่สุดไม่ใช่เจ้าชายขี่ม้าขาวแต่เป็นคุณหนูตกคลองก็ดูเหมาะสมกันดีกับสาวบ้านนาขาโหดจบบริบูรณ์